สวัสดีครับผมนิกจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับวันนี้มาคุยกันสั้นๆเหมือนเดิมนะแล้วก็มาคุยกันเรื่องว่านาฬิกาวินเทจเนี่ยมันลงทุนได้จริงไหมหรือมันควรจะเป็นแค่รุ่นใหม่เท่านั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าอยากลงทุนกับนาฬิกาวินเทจต้องทำยังไง Wrist Check วันนี้นะครับวันนี้ใส่เป็น Vintage Rolex Reference 6694นะครับ6694เนี่ยก็จะเป็น Rolex Vintage ที่เหมาะสำหรับทุกคนที่อยากเริ่มต้นกับ Vintage Rolex เนาะก็คือเป็นนาฬิกาเส้นผ่านศูนย์กลาง34มิลใส่ง่ายนะครับผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้แล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็น Rolex ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนแบบ Oyster Case นะครับแล้วก็ตัววันที่มีแว่นขยายหรือที่เรียกว่าไซคลอปนั่นเองนะครับเรื่องนี้จะค่อนข้างพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นเลขหลักโรมันนะฮะก็จะเจอน้อยหน่อยใน6694ครับอย่างแรกเลยนะครับก็อยากให้นึกถึงแบรนด์ก่อนนะคือจริงๆถ้าเราสะสมแบบไม่ได้คิดว่าจะลงทุนเนี่ยมันแบรนด์ไหนก็ได้นะแล้วแต่ความชอบเพราะแต่ละแบรนด์เนี่ยเขามีคาแรคเตอร์ของเขามี identity มีอะไรของเขาหมดทุกอย่างแต่ถ้าอยากจะลงทุนเนี่ยมันก็ต้องเลือกแบรนด์หน่อยแบรนด์ที่แนะนำก็คือแน่นอนอันดับ1 Rolex อันดับ2 Patek Philippe แบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะมีเข้ามีออกมีอะไรบ้างแต่ว่า2แบรนด์นี้ค่อนข้างแข็งแรงในแง่การลงทุนตลอดหลาย10ปีที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วผมเคยได้คุยกับเป็นนักสะสมชาวต่างชาติเมื่อประมาณสัก10-20 ปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่ได้สนใจนาฬิกามากนักเนี่ยเขาก็บอกอยู่2แบรนด์นี้และทุกวันนี้ก็ยังเป็น2แบรนด์นี้อยู่เหมือนเดิมครับเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของรุ่นหรือว่าโมเดลของแบรนด์นั้นๆนั่นเองนะฮะอย่าง Rolex เนี่ยหรือว่า Patek เนี่ยทั้ง2แบรนด์ที่บอกเนี่ยถ้าจะสะสมวินเทจที่มันมีราคาสูงขึ้นค่อนข้างแน่นอนในอนาคตเนี่ยก็ต้องเป็นกลุ่มสปอร์ตครับอันนี้หลีกไม่พ้นจริงๆแต่โอเคแต่ว่ามันก็มีแบรีเออร์ในการที่จะซื้อ Rolex หรือ Patek ที่เป็นสปอร์ตที่เป็นกลุ่มวินเทจนี่เหมือนกันเพราะว่าราคามันยังค่อนข้างสูงแต่ถ้าเทียบกับกลุ่มที่เป็นนาฬิกาใหม่เนี่ยหลายรุ่นก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับอย่าง Rolex เนี่ยแน่นอนรุ่นที่เป็นสปอร์ตแล้วก็ฮิตตลอดการนั่นก็คือรุ่น Submariner นะครับซึ่งถ้าเป็นโมเดลเก่าๆที่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มี5512 5513 1680อะไรอย่างเงี้ยที่ราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับความหายากนะครับคราวนี้ถ้าเกิดอย่างฝั่ง Rolex ที่เป็นสปอร์ตเนี่ยถ้าเป็น Submariner นะฮะผมก็คือถ้าแนะนำตัวเก่าๆเนี่ยได้อยู่แล้วแต่ว่าตัวที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นกลางเก่ากลางใหม่ที่ราคาในอนาคตน่าจะดีก็น่าจะเป็น reference 16800เนอะใครที่เคยฟังคลิปผมแล้วอาจจะเคยเห็นผมรีวิวรุ่นนี้ไปแล้วนะฮะก็คือมันจะเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างมีคาแรคเตอร์2อย่างปนกันคือมันเป็น transitional model ก็คือว่ามันมีความเป็น vintage ผสมกับความเป็นนาฬิกาใหม่นะครับยิ่งโดยเฉพาะ16800ตัวที่เป็น early หน่อยเนี่ยหน้าปัดเขาก็ยังเป็นแบบวินเทจซับเลยก็คือเป็นดำด้านนะฮะแล้วก็พลายน้ำไม่มีเบ้าแล้วพอเขาใช้พลายน้ำที่เป็นทริเทียมเนี่ยปัจจุบันก็จะเหลืองนวลสวยเหมาะในการสะสมแล้วแต่ข้อดีของเขาคือว่าเขามีหลายๆอย่างที่เป็นเหมือนนาฬิกายุคใหม่ๆแล้วเช่นเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วเป็นกระจกซับไฟร์แล้วตัวเรือนก็คือเป็นเหมือนขอบฟิล์มปกติที่ในตามรุ่นตามหลังออกมาอย่าง16610อะไรอย่างเงี้ย14060เนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นลูกผสมดีแล้วมันทำให้ใช้งานได้สะดวกไม่ต้องกังวลมากว่าเฮ้ยมันเป็นนาฬิกาวินเทจมันถึงแม้มันจะเป็นซับมารีเนอร์มันอาจจะไม่ได้กันน้ำเหมือนเมื่อตั้งแต่ปี1970 1980ตอนที่เขาลอนช์ออกมานะครับเพราะฉะนั้น16800เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นวินเทจที่ยังใส่ได้ทุกวันอยู่แล้วก็ราคาก็ยังดีอยู่ก็ยังอยู่ระดับประมาณ 300,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขึ้นไปถึง 7-8 แสนเหมือนรุ่นลึกๆอย่าง5512 5513อะไรเงี้ยก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจครับสำหรับ Rolex สำหรับ Patek Philippe แน่นอนมันก็ต้องเป็นรุ่นสปอร์ตก็จะเป็น Nautilus เป็น Aquanaut นะครับแต่ผมจะบอกว่าตัวที่ยังน่าสนใจอยู่แม้ราคาจะสูงขึ้นมาแล้วนะครับยังเป็นราคาที่ยังผมว่ายังน่าสมเหตุสมผลอยู่ก็แนะนำเป็นรุ่น3800แต่สำหรับคนข้อมือใหญ่เกินแบบ6.7 6.8 หรือ7นิ้วขึ้นไปเนี่ยอาจจะรู้สึกมันเล็กไปหน่อยนะครับเพราะ3800เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่ขนาดนาฬิกา Nautilus ในรุ่นปัจจุบันอย่าง Patek 5711เนี่ยไซส์เขาอยู่ประมาณ40มิลลิเมตรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางแต่ว่าถ้าเกิดยังเป็น3800ที่แนะนำเนี่ย
มันก็อยู่ที่ประมาณแค่37มิลลิเมตรเท่านั้นเพราะฉะนั้นไซส์ก็แล้วแต่เลยนะคือบางคนก็อาจจะชอบนาฬิกาเล็กเนี่ยก็จะชอบ3800ไปเลยอย่างส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า3800เนี่ยใส่เนี่ยบางทีใส่แล้วดูสวยกว่า5711ด้วยซ้ำแล้วก็3800เนี่ยราคาก็ยังพอไปไหวอยู่ก็คือประมาณหลักล้านล้านต้นล้านกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ยังพอหาได้ขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับความครบของตัวนาฬิกาเนี่ยเพราะว่ายังเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ประการที่3เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของ material จริงอยู่ว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนาฬิกาที่เป็นสตีลเนี่ยมันได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะมากเอาจริงมันหลายรุ่นเนี่ยมันแพงกว่าทองด้วยซ้ำในช่วงที่ผ่านมาถ้าเพื่อนๆทราบใช่ไหมแต่สถานการณ์ปัจจุบันก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนไปทองคำราคาขึ้นตลอดเวลานะครับคนแต่งตัวกันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเริ่มมีการหลากหลายมากขึ้นคนเริ่มมองนาฬิกาสองกษัตริย์มองนาฬิกาทองคำมากขึ้นจากที่รู้สึกว่าโอ้ยใส่ไม่ได้มันแก่มันดูอะไรทุกวันนี้มันกลายเป็นความเท่ความเนี้ยบแบบใหม่โดยเฉพาะแนวเดรสนะหรือการแต่งตัวที่เป็นแบบเรียกว่าคลาสสิกเมนส์แวร์เนี่ยนาฬิกาทองคำก็จะค่อนข้างที่จะเข้ากับการแต่งตัวสไตล์นี้มากกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าให้ซื้อนาฬิกาทองคำครับปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่าง Rolex เองเนี่ยปกติเขาขึ้นราคาทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมก็จะขึ้นราคาประมาณนี้ 3% 5% อะไรเงี้ยก็คือทุกปีที่ผ่านมาปี 2025 เนี่ยค่อนข้างโหดมากคือนาฬิกาทองคำโดยเฉพาะรุ่นสปอร์ตของเขานะหรือที่เขาเรียกว่า professional model เนี่ยบางรุ่นเนี่ยขึ้นเกือบ 20%นาฬิกาทองนะในขณะที่นาฬิกาที่เป็นสตีลก็ขึ้นปกติ 5% ของเขาแต่ว่านาฬิกาทองคำขึ้นไปถึง 20% เพราะฉะนั้นมันเป็นเทรนด์ให้เห็นพอสมควรว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยนาฬิกาทองคำเนี่ยมันก็จะมีราคาที่สูงขึ้นเพราะของใหม่มันขึ้นไปรอแล้วใช่ไหมของเก่าที่มันยังต่ำๆอยู่เนี่ยมันก็จะขึ้นตามไปด้วยแล้วก็จากประสบการณ์ที่เห็นอยู่ช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนาฬิกาทองคำได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างกลุ่ม Rolex เนี่ยก็แน่นอนทุกคนรู้จักอยู่แล้วคือ Rolex Day-Date เนาะก็ราคาขยับขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับนาฬิกาที่เป็นสตีลนะนาฬิกาที่สตีลสมมุตินาฬิกาสตีลอาจจะขึ้นประมาณปีหนึ่ง 5% 10% แต่นาฬิกาที่เป็นทองคำเนี่ยขึ้นปีหนึ่งอาจจะ 15-20% แล้วผมว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปกว่านี้อีกเพราะว่าทุกวันนี้ในฐานะที่เราขายด้วยเนี่ยก็จะรู้สึกว่านาฬิกาทองคำอย่างเดย์เดทเนี่ยหายากมากขึ้นคนปล่อยน้อยลงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอดีมานด์มันมากขึ้นซัพพลายมันน้อยอยู่อย่างนี้หรืออาจจะน้อยลงเนี่ยเพราะฉะนั้นราคามันก็ต้องขยับขึ้นไปแน่ๆเพราะฉะนั้นเลือกนาฬิกาทองคำครับประการที่4ก็จะเป็นเรื่องของสภาพนะด้วยความที่เป็นนาฬิกาเก่านาฬิกาวินเทจยังไงสภาพมีผลอยู่แล้วสภาพอย่างที่บอกก็คือว่าแน่นอนการทำงานมันต้องทำงานได้ดีโดยเฉพาะที่ต้องระวังก็คือนาฬิกาที่เป็น complication นะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเรื่องการจับเวลา annual calendar perpetual calendar ทั้งหลายนะครับหรือว่าจะเป็น world time อะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ make sure ว่านาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยฟังก์ชันพวกนี้ทำงานได้ดีครบถ้วนแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติเพราะว่ายิ่ง complicate เท่าไหร่ค่าซ่อมมันก็ยิ่งแพงขึ้นเท่านั้นนะครับไอ้ที่เราคิดว่าซื้อถูกอาจจะไม่ได้ถูกเสมอไปอะไรเงี้ยแล้วก็อันที่2ของ condition ก็คือ condition ของตัวเรือนแล้วก็หน้าปัดนะครับพูดถึงหน้าปัดก่อนในนาฬิกาวินเทจเนี่ยหน้าปัดเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะมันเป็นสิ่งแทบจะเป็นสิ่งเดียวเลยที่ไปแก้ไขซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เพราะมูลค่ามันจะหายไปบางเรือนนะครับถ้าเกิดเราเคยเห็นอย่างบางเรือนพวกนาฬิกาเก่าๆโรเล็กซ์ที่ขึ้นพาทิน่ามั่งเป็นสไปเดอร์มั่งไปแล้วจริงๆคือหน้าปัดเสียนั่นแหละแต่ว่าพอมันเสียออกมาแล้วมันสวยแบบนาฬิกาใหม่ๆทำไม่ได้เนี่ยราคามันก็เลยดีขึ้นอันนี้ก็เป็นโชคดีไปแต่ถ้าเกิดมันเสียแบบไม่สวยเงี้ยราคามันก็ไม่ดีนะครับและกำลังจะบอกว่าถ้าใครในสมัยก่อนมีนะคนเขารู้สึกว่าโอ้ยหน้ามันเสียแล้วเนี่ยเอาไปรีฟินิชใหม่เอาไปเขียนใหม่เอาไปเพ้นท์ใหม่เอาไปทำอะไรใหม่ราคาจะหายไปเลยทันทีเพราะว่ามันถือว่าไม่ใช่เป็นออริจินัลแล้วแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเทียบถึงส่วนอื่นๆเครื่องกลไกทั้งหมดซ่อมได้ถ้ามีอะไหล่ตรงรุ่นเปลี่ยนแปลงได้ตัวเรือนที่เป็นรอยถ้าเป็นรอยบางๆก็ขัดออกได้ไม่ได้เสียเชฟเสียรูปทรงแต่นั่นคือต้องทำกับร้านที่ขัดเป็นนะเพราะไม่งั้นขัดออกมาก็คือรูปทรงอะไรก็เสียหมดอย่างเงี้ยตัวสายอย่าง Rolex เนี่ยสายจูบิลี่ที่ขึ้นชื่อเลยว่าหย่อนย้วยอย่างเงี้ยพ
เพราะว่ามันผ่านการเวลามาหลาย10 ปีอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะซ่อมเรียกว่ากระชับสายหรือว่าฟิตสายเนี่ยเพื่อให้มันกลับไปอยู่ในสภาพใกล้เคียงเดิมได้มันไม่เหมือนเดิมนะแต่มันใกล้เคียงเดิมได้แล้วก็ดูดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูสภาพหรือว่าคอนดิชันเนี่ยสำหรับนาฬิกาวินเทจนะว่าหน้าปัดแล้วก็ตัวกลไกในการทำงานครับข้อที่5ข้อสุดท้ายที่อยากให้เพื่อนๆดูก็คือเรื่องคุณค่าของมันคำว่าคุณค่าในที่นี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นคุณค่าที่ทั้งโลกเขามองนะมันอาจเป็นคุณค่าของเราก็ได้ผมเจอลูกค้าเยอะมากที่มาตามหานาฬิกาบางเรือนเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุณปู่คุณพ่อเขาเคยให้เขาไว้เขาอาจจะทำหายไปหรืออาจจะบางช่วงของชีวิตที่เราต้องการใช้เงินแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเงินออกมาวันหนึ่งที่เราเริ่มพร้อมอีกครั้งหนึ่งเราก็อยากจะซื้อกลับมาในรุ่นนั้นๆแม้มันจะไม่ใช่เรือนนั้นแต่อย่างน้อยให้มันเป็นรุ่นนั้นสีนั้นคอมบิเนชันแบบนั้นเนี่ยมันก็ยังดึงความรู้สึกกลับคืนมาได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีคุณค่าที่บอกเนี่ยมันไม่ใช่มูลค่าหรือว่าเป็นราคาอย่างเดียวแต่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจแล้วถ้าบังเอิญไอ้เรือนที่มีมูลค่าทางจิตใจกับเราเนี่ยมันให้มูลค่าที่เพิ่มขึ้นทุกวันไปด้วยเนี่ยผมมองว่านั่นคือกำไรมหาศาลเลยนะเพราะว่าเราได้นาฬิกาที่มีคุณค่ากับเราได้นาฬิกาที่เราใช้งานใส่ได้ด้วยและได้มูลค่าที่เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ5ข้อเนาะที่ผมว่าเป็นไกด์ละกันอาจจะมีข้ออื่นอีกมากมายนะผมว่า5ข้อนี้สำหรับใครที่อยากจะลงทุนกับนาฬิกาวินเทจเนี่ยก็ให้พิจารณา5ข้อนี้เป็นหลักละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้คิดแบบโอ้ยจะลงทุนอยากซื้อเพราะว่าเราชอบนาฬิกาเหมือนเราซื้อของทั่วไปเราซื้อรถเราซื้อแผ่นเสียงเราซื้ออะไรบางทีเราก็ไม่ได้คิดถึงจะลงทุนเราซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราซื้อเพราะเราชอบเราซื้อรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่มันเติมเต็มเรามันเป็นสิ่งที่ enhance เราให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ซื้อเรือนที่เราเหมาะไม่ใช่แค่เรือนที่เราชอบนะคราวนี้จะดูได้ยังไงก็คือไปลองครับไปลองตามร้านเลยไม่ว่าจะเป็นสมมุติบางเรือนเขายังมีขายใน authorized dealer อยู่ในช็อปอยู่เงี้ยก็ไปลองเลยไม่มีใครว่าไปลองเลยถึงแม้สุดท้ายเราไม่ได้ซื้อเขาหรือเขาไม่มีของให้แล้วเราไปซื้อในตลาดมือสองเงี้ยเราก็ยังได้ลองนาฬิกาแล้วหรือว่าไปตามร้านมือสองตามร้านทั่วไปเนี่ยเขายินดีให้ลองนาฬิกาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกังวลว่าเรายังไม่ได้ซื้อจะไปลองจะเป็นอะไรไหมผมเชื่อว่าร้านค้าทุกร้านค้าเนี่ยเขายินดีเขาอยากให้ลูกค้าลองและเมื่อคุณลองเนี่ยคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วไอ้นาฬิกาที่เราคิดว่าสวยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราแต่นาฬิกาบางเรือนที่เราเคยมองข้ามไปเนี่ยพอมาใส่บนข้อมือเนี่ยเฮ้ยมันเกิดมาเพื่อเราเลยก็เป็นไปได้ครับสำหรับวันนี้ผมนิดจากรายการทำให้ชินก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ